สวัสดีเราพีพานุเองวันนี้เราจะมารีวิวเกม Uno พูดเลยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วไม่พูด Uno นะเอาไป2 ใบหยอกแล้วเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็เล่นเกมนี้เป็นแล้วแต่ว่าเราไปเจอเพื่อนเราไปหาเพื่อนเราไปบ้านเพื่อนมาเพื่อนอยู่แถวพระราม 2แบบขับรถไปผ่านเส้นวงแหวนตะวันออกอ่ะไม่ใช่ตะวันตกตะวันออกไปบางนาขับไปหลงไม่มีอะไรเราไปฟังเฉยๆแล้วหลง หลงครึ่งชั่วโมงอ่ะผมจะหาบ้านเพื่อนเจอตัดทิกเราหาเพื่อนมาเราชวนเพื่อนเล่นอูโน่เพื่อนแม่งถามอูโน่คืออะไรเฮ้ยมั่งมีคนไม่รู้จักอูโน่ด้วยเราก็เลยลองนึกย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณมหาลัยประมาณกี่ปี5 ปี 5-6 ปีเขาเอามาให้เราเล่นเราก็เล่นไม่เป็นแล้วมันก็ต้องมีคนรู้จักแล้วมันรู้จักหรอวะเกมนี้ก็หาซื้อง่ายนะตาม B2S G1 มีขายราคาไม่เกิน 200-300 บาทเราไม่รู้เหมือนกันเราไม่ได้ซื้อของแท้หลอกของแท้ดิของแท้ดิโอ้โหซื้อมาภาษาจีนเต็มหยอกล่าสุดไปเจอไอ้ร้าน20 บาทแม่งขายแบบกล่องนึงอ่ะ20 บาทเองแต่แบบข้างในนี่สีมันสีเพี้ยนหมดเลยสีเหลืองมันสีเขียวมั้งรู้สึกใช่ไหมสีเหลืองมันสีเขียวพูดไรไม่ได้ยินพูดดังๆดิแนะนำไม่ซื้อของจริงอ๋อแนะนำไม่ซื้อของจริงอย่าไปซื้อของปลอมเลยสีไม่สวยก็เกมนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันน่ะก็คือลงแบบไม่สีเหมือนก็ตัวเลขเหมือนแล้วมันก็มีการแบบว่าการแอคชั่นก็พวกการสคริปการรีเวิร์สการจั่ว2 ใบอะไรเงี้ยจริงๆเพิ่งมารู้จักกติกามันแบบว่าจริงๆเมื่อนึกซะนานเลย2 ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งอ่านแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกติกามันจริงๆให้ฟังแล้วกันว่ามันเล่นยังไงแล้วก็ไอ้ที่เล่นอยู่มันถูกหรือผิดแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะไอ้ที่เราเล่นก็มันก็สนุกเหมือนกันนะมันถือว่าเป็นการอะแดปแต่เกมนี้มันก็แบบในกฎมันจริงๆมันก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเล่นอย่างนี้ตลอดมันก็มีแบบอะแดปนู่นนี่นั่นอย่างสมมติว่ามันเขียนอยู่ในหนังสือกฎเลยนะมันก็เขียนบอกว่าสมมติว่าถ้าจั่วได้การ์ดวายให้คนต่อไปร้องเพลงก็ได้ถ้าร้องไม่ได้นะก็ให้จั่วการ์ด2 ใบอะไรเงี้ยมันสามารถกำหนดแบบเปลี่ยนกติกาได้ตลอดเพราะว่าเกมนี้มันก็เป็นแบบเหมือนปาร์ตี้เกมเล่นในครอบครัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองไปดูกติกาการเล่นเลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วมันเล่นยังไงแต่ละใบมันมีความพิเศษยังไงโอเคไปดูเลยอันดับแรกเรามาดูการ์ดตัวเลขก่อนเลยการ์ดตัวเลขแต่ละสีจะมีทั้งหมด19 ใบก็คือมี0 ใบหนึ่งแล้วก็1-9จะมีอย่างละ2 ใบอันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งสีแดงสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีเขียวแล้วก็การ์ดจั่ว2 ใบจะมีสีละ2 ใบแล้วก็การ์ดรีเวิร์สสีละ 2 ใบเหมือนกันสคริปสีละ 2 ใบการ์ดขาด2 ขาดการ์ดวายอย่างละ4 ใบเรามาดูการ์ดสีก่อนการ์ดสีก็คือมันก็จะมีตัวเลขกับสีแค่นั้นเองไม่มีความพิเศษอะไรแล้วก็การ์ดสคริปก็คือถ้าเราลงการ์ดเนี้ยคนต่อไปจะไม่ได้เด่นก็ให้ข้ามไปคนต่อไปเลยแล้วก็การ์ดรีเวิร์สก็คือจะย้อนกลับสมมุติว่าเราวนไปทางซ้ายถ้าเราลงการ์ดเนี้ยคนทางขวาก็จะได้เล่นแทนก็คือวนกลับไปทางขวาแล้วก็การ์ดจั่ว2 ใบอันนี้ก็คือถ้าเราลงปุ๊บคนต่อไปก็จั่ว2 ใบแต่ว่าไอ้ที่เราเล่นกันก็คือสมมุติว่าเราลงไปนี้ใช่ไหมถ้าคนต่อไปมีเหมือนกันก็คือสามารถทบไปคนต่อไปได้อันนี้ก็คือที่เราเล่นกันแต่กติกาจริงก็คืออันเนี้ยถ้าลงใบหนึ่งคนต่อไปก็จั่ว2 ใบแม้ว่าคนต่อไปมีอันนี้ก็ตามแล้วก็การ์ดวายก็คือถ้าสมมุติว่าเราลงไปปุ๊บเราก็ต้องเลือกสีว่าสีต่อไปจะเอาสีอะไรลงทับการ์ดอะไรก็ได้อันเนี้ยแล้วก็การ์ดจั่ว4 ใบการ์ดจั่ว4 ใบในกฎจริงๆก็คือต้องลงเฉพาะตอนที่เราไม่มีสีที่การ์ดก่อนหน้ามีลงไว้อยู่แล้วสมมุติว่าก่อนที่เราจะลงการ์ดเนี้ยใบก่อนหน้านั้นเป็น8เราก็ต้องห้ามมีสีเขียวถ้าสมมุติว่าเราลงไปแล้วมีคนชาเลนจ์บอกว่าในมือมีสีเขียวเงี้ยตัวเราเองต้องจั่ว4 ใบแทนแต่ถ้าเราไม่มีสีเขียวจริงคนที่ชาเลนจ์เราจะได้จั่ว6 ใบแทน4 ใบขั้นตอนการเซตอัพก็คือให้แจกคนละ7 ใบสมมุติว่ามีคนเล่น3 คนนะเราก็จะแจกคนละ7 ใบแล้วก็เปิดกองกลางมา1 ใบเป็น9สมมุติว่าไอกองกลางที่เปิดมาเนี่ยนะถ้าเปิดกองกลางมาแล้วเป็นการ์ดใบสีดำการ์ดวายนะก็ให้ใส่เข้าไปในกองแล้วก็สับแล้วก็เปิดการ์ดใบใหม่ออกมาสมมุติว่าเป็น9คนแรกที่เริ่มก็ต้องลงการ์ดที่มีสีแดงหรือว่ามีตัวเลข9แต่ว่าสมมุติว่าถ้าใบแรกเปิดมาเป็นการ์ดสคริปคนแรกจะไม่ได้เล่นให้คนต่อไปเล่นต่อไปเลยนึกออกไหมก็คือทำตามกฎที่เปิดมาใบแรกเลยถ้าเป็นรีเวิร์สก็หันกลับไปคนที่ทางขวาจะเล่นแทนสมมติว่าเราเล่นตามเข็มก่อนนะสมมติว่าใบแรกเป็น9นะเดี๋ยวเราจะหงายการ์ดให้ดูเพื่อจะได้เล่นได้คนแรกก็จะลงสีเหมือนกันหรือว่าตัวเลขเหมือนกันก็คืออย่างอันนี้มีเลขไม่ใช่6มีสีเหมือนกันลงเป็นสคริปต์คนนี้ก็จะไม่ได้เล่นให้คนนี้เล่นแทนมาถึงคนนี้ก็ลง4แล้วคนนี้ก็สมมติว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ลงไม่ได้เพราะว่ามีสีในมืออย่างงี้สมมติว่าลงจริงแล้วคนนี้ชาเลนจ์ว่าในมือมีสีแดงไหมคนนี้ก็ต้องให้ดูการ์ดทั้งมือเลยว่ามีสีแดงไหมสมมุติว่ามีคนนี้ต้องจั่ว6 ใบเอาไป6 ใบนี่อย่างนี้
แล้วก็ลงต่อลงอะไรก็ได้เกมก็จะวนไปเนี้ยจนเหลือใบหนึ่งสมมติว่าคนนี้ลงไปแล้วเหลือใบหนึ่งมันต้องพูดว่าอูโน่ถ้าไม่พูดแล้วมีคนในวงจับได้ว่าไม่พูดคนนี้จะต้องจั่วการ์ด2ใบไป2ใบสมมติว่าไม่พูดนะแล้วก็สมมติว่าไอ้เนี้ยมันไม่มีการ์ดใช่ไหมมันมีแต่ใบนี้มันลงไม่ได้แล้วมันจั่วมาใบหนึ่งแล้วมันลงได้อย่างเงี้ยมันก็ต้องพูดโอโน่ซ้ำอีกนะถ้าไม่พูดก็โดดจั่ว2ใบโอเคกติกาก็ประมาณนี้ส่วนในกติกาจริงก็จะต้องนับคะแนนใครมีการ์ดเหลือในมือแต่ละการ์ดก็จะมีคะแนนลบต่างกันสมมุติว่าการ์ดเบอร์7เงี้ยก็คือ-7ใครติดลบมากสุดก็คือแพ้ใครคะแนนมากสุดก็คือชนะโอเคประมาณนี้เราก็จบกันไปแล้วสำหรับวิธีการเล่นส่วนใครที่เล่นแล้วก็เอาใบนี้ลงใช่ไหมแล้วก็เอาใบนี้ลงซ้ำเพื่อนคนต่อไปก็จั่วอีก4ใบหรือว่าลงซ้ำอีกจั่วอีก6ใบส่งซ้ำอีก8ใบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะเล่นสนุกมันก็เกมสุดท้ายก็เล่นเพื่อความสนุกจะเล่นยังไงสนุกแบบไหนก็เล่นเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมเล่นก็ใบนี้ก็1ช็อตใบนี้ก็4ช็อตแล้วแต่ ไม่ใช่โอเคก็ไปลองซื้อมาเล่นกันดูได้สนุกดีเกมนี้เล่นกับเพื่อนส่วนใหญ่จะเป็นแบบเพื่อนสายปาร์ตี้นะเล่นเลยไม่แพ้พวกอะไรอะไม่รู้เอาเล่นเอาซื้อไปเล่นอ่ะโอเคไปละไปเถอะไปยังอ่ะ ไป ไปนี่เล่นจนการ์ดขาดแล้วยังไม่ไปเดี๋ยวก่อนดูดิใครทำขาดเนี่ยอยากรู้จังเลย เราเอง จริงเหรอ ขอโทษ อ่ะไม่เป็นไร แล้วการดเกมกับบอร์ดเกมต่างกันยังไง แล้วการ์ดเกมกับบอร์ดเกมต่างกันบอร์ดเกมก็เป็นบอร์ดไงมีกระดานไงแต่การ์ดเกมก็มีแต่การ์ดไงมีบอร์ดเข้าใจอะไรยาก